สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้รักเรียนและรักงานศิลปะหัตถกรรมเรือจำลองวันนี้จะมาสอนเขียนแบบเรือด้วยโปรแกรมเพนตอนที่12ตอนที่12ตอนที่12เชิญครับเชิญเข้าระบบการเรียนด้วยความสนุกสนานครับชุดแบบตอนที่11 12ครับเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ให้ชัดๆหน่อยโอเคเห็นไหมรู้เรื่องไหมเดี๋ยวเปิดหนึ่งนิดนึงละเอาละโอเคโอเคเห็นทั้งหมดทุกมุมทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องไอ้นี่ครับถึงเรื่องเส้นตัวนี้ตัวนี้ครับเอาใหม่ตัวนี้มันรู้สึกว่ามุมตัวนี้มันจะไม่ค่อยฟ้างเท่าไหร่เอาตัวนี้แหละเดี๋ยวเราขยับมานิดนึงรู้เห็นละตัวนี้เห็นละนะเอาตัวนี้เห็นได้ไอ้ตัวนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังว่าอย่างงี้ตัวนี้ตัวเขียวชี้นะนี่ที่เราทำเมื่อวานถึงนี้คือความฟ้างความฟ้างของตัวนี้ของตัวนี้ความกว้างของไอ้ท้ายเรือนะของท้ายเรือตัวนี้นี่ท้ายเรือความกว้างเนี่ยตัวนี้นะความกว้างตัวนี้ก็เอาความกว้างเราก็เอาความกว้างมาเข้าไว้ตรงนี้นะตัวนี้เลยนี่ตัวนี้นะเอามาตัวนี้เพราะไม่เอาเราจะเอาเข้าหน้ากล้องให้มันได้เลยโอเคตัวนี้นี่นะคือความฟ้างของเรือที่มันจะอยู่ตรงนี้นี่คือความฟ้างที่เราถ่ายมาครึ่งเดียวแค่ครึ่งเดียวนะความจริงแล้วเดี๋ยวมันจะมีทั้งหมด2ตอนสองข้างแต่ให้เราทำข้างเดียวก่อนนี่ก็คือเราก็จะดึงตรงนี้มาดึงมาแต่ว่าเรารู้ได้แล้วความสูงเราได้แล้วความหนาเขาเรียกกันความหนาของแผ่นท้ายเรือเรียกว่าความหนาของแผ่นท้ายเรือนะทีนี้ก็เราก็จะมาเอาตัวเส้นตัวนี้ก่อนปั๊บดำปั๊บเอาเส้นเขียวก็ได้เส้นเขียวได้รู้เรื่องดีปั๊บดึงมานี่เลยนี่จริงแล้วก็ขึ้นมาทั้ง2เส้นนั่นแหละนะมันขยายหน่อยย้ายหน่อยตัวล่างยังไม่ต้องรู้เอารู้ตรงบนนี้ก่อนนี่เห็นไหมล่ะเนี่ยความฟ้างของเรือมันจะอยู่ตรงนี้นี่เอาชัวร์นะเอาชัวร์บนล่างตรงบนนี้ความฟ้างของเรือเอาทีนี้ก็ของเราจะเอาของจริงเรียกว่าคือตรงเนี้ยของเราจะเอายังไงจะชอบแบบไหนตัวเนี้ยนะเพราะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าตัวนี้เราจะเอาตรงไหนว่าเราจะชอบในลักษณะที่ว่า
ตัวแป้นท้ายเป็นงี้ไปเลยหรือยังไงอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้ก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมหรือมาทำข้างนอกก่อนก็ได้มาทำข้างนอกให้ดูนะจะมาทำข้างนอกให้ดูสมมติว่าตัวนี้มันทำได้หลายอย่างไม่ใช่ว่าต้องอาจารย์ตามมันใจประจวบอย่างเดียวไม่ใช่ตัวนี้อย่างนี้เราทำอยู่ว่าเขาทำกันอย่างเงี้ยช่วงนี้เรารู้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เราไม่เอาวะเราจะไม่เอาอย่างนี้เราไม่เอาจะใช้แบบนี่ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่อย่างนี้นะอย่างนี้ปึ๊บครับแล้วก็คือไอ้ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะม้ามอยู่แค่นี้ประกบนี่เห็นไหมเนี่ยมีราวนมนิดนึงราวนมนิดนึงปั๊บนี่เห็นไหมรูปร่างมันเป็นอย่างนี้นี่สมมุติว่าจะไม่สมมุติว่าเราจะเอารูปอย่างเงี้ยมันก็สวยดีอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเอามาไม่ก็แล้วแต่ไปไหนวะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเวลาทำตรงเนี้ยรูปเนี้ยทีแรกว่าจะมาเอาให้รูปแบบแต่ตรงตื้อมาเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันจะตรงตื้อไปหน่อยเนี่ยนี่เราจะมาดูรูปการว่าถ้ามันเป็นทั้งแผ่นแล้วมันจะเป็นรูปยังไงนะเวลาผมทำแผนท้ายเนี่ยผมก็จะตีแบบนี้แหละแบบให้มันดูแล้วมันสองข้างให้มันดูบาลานซ์กันดูสวยไหมมันจะสวยไหมเนี่ยนี้เราจะมาดูกันถ้าชอบใจก็เอาเลยมันปรับได้ทุกระบบนะมันปรับมันจะปรับได้ทุกภาพนะปรับได้ทุกภาพเห็นไหมนี่ดูแผ่นท้ายเป็นอย่างนี้หัวสันนี่ใหญ่ใช่ไหมใหญ่ไปปุ๊บไม่ได้ไม่สวยเพราะตามหลักแล้วไอ้ตัวท้ายเนี่ยตัวนี้ตัวยืดเนี่ยมันต้องมากกว่าใช่ไหมไม่เอาอีกไม่เอาเห็นไหมไม่เอาไม่ชอบตัดทิ้งซะนี่คือการออกแบบไม่ใช่ตัดตัวบางตายนะมันไม่ใช่ตัดตัวบางตายอย่างเงี้ยสวยไหมเนี่ยมาเห็นไหมปั๊บแสดงว่าไอ้ตัวที่โค้งเนี่ยเป็นแค่นิดหน่อยกินทรงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาละถึงนี้ละรูปนั้นที่เราทำเมื่อกี้นี้ มันรู้สึกว่ามันจะอ่ามันทำได้นะไม่ใช่มันทำไม่ได้มันทำได้หมดอะรูปตะกี้นี้ก็ทำได้เนี่ยรูปซ้ายมือเนี่ยมันก็ทำได้หมดแต่ถามว่ามันจะชอบใจคุณอาจจะชอบแต่อาจารย์ไม่ชอบอ่ะอาจารย์ไม่ชอบบอกตรงอาจารย์จะชอบแบบนี้อาจารย์จะชอบแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอาจารย์ชอบเป็นอย่างเงี้ยแนวนี้เห็นไหมปีกระบินเลยสวยแต่ไม่ใช่อย่างนี้อีกบางคนเขาเอาอย่างนี้อย่างอาจารย์ของผมเนี่ยผมจำนะแม่นอาจารย์ผมไม่ชอบแบบนี้อาจารย์ผมเนี่ยชอบแบบนี้นี่อาจารย์ผมชอบอย่างนี้เอามาท่านเถอะสวยด้วยนี่อาจารย์มันออกอาจารย์มันออกแบบนี้เห็นไหมปีกเห็นไหมไปคนละอย่างเลยไปคนละทางเลยไปกับผมเนี่ยของท่านออกแล้วสวยอะมันสวยคลาสสิกดีนะแบบคลาสสิกดีนี่คลาสสิกดีไอ้เพื่อนผมมีคนต่อเรือมันก็มาอย่างนี้อีกนะผมไม่อย่างนี้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยแต่ว่าตัวผมก็ชอบอย่างนี้อย่างนี้ตัวว่าบางทีเขาก็เอามาลงมาล่างเลยเนี่ยเอาผมยาวอย่างนี้นะผมยาวของผมอย่างนี้อืมทิ้งต่างว่าผมยาวของผมอย่างเงี้ยเนี่ยโอเค13 นาทีละเอาสัก15 นาทีพอนะโอเคปึ๊บเนี่ยเราก็จะเอาอย่างนี้ ผมจะทำในลักษณะที่ว่าให้เหมือนกับตรงนั้นนะพอได้รู้สังเกตตรงนี้แหละผมก็จะเอานั่นมาเลยเดี๋ยวเอามารู้สึกมันนั่นไปเอาดึงเลยมันต้องย้อยละปึ๊บนะปึ๊บเอาตรงเนี้ยนะเห็นไหมตรงนี้แหละตรงนี้เห็นไหมตัดเส้นทิ้งเลยเดี๋ยวเฟยอีกตัดเส้นทิ้งเลยคืนเอาไว้เดี๋ยวเฟยอีก
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะเนี่ยอันนี้เรามองเห็นไหมเหมือนภาพออกไหมว่าเนี่ยแผนท้ายเลยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอาไม้น้อยหนึ่งแผนท้ายเราเป็นอย่างนี้เฮ้ยแล้วกันนี่แผนท้ายเราเป็นอย่างนี้มองภาพให้ชัดมองชาติให้ชัดว่านี่แผ่นท้ายเราเป็นอย่างนี้นะนี่ก็แล้วก็มาขึ้นมาตรงว่าตรงนี้คือกาบหนานี่คือกาบหนานะคือกาบหนาตัวนี้ก็คือก็คือกาบหนาตัวนี้นะตัวนี้คือกาบหนากาบหนาแบบนี้เอาขึ้นมานี้อีกตอนนี้เราตัวเนี้ยเราจะแหกออกไหมแหกไม่ต้องแหกแล้วเพราะว่ามันพอดีแล้วตัวเนี้ยขึ้นท้ายมันตรงแล้วพอสวยงามคุณนะตรงไซงามสวยงามไปปุ๊บนี่ตัวนี้คือนี่เรามองด้านท้ายละมองเชี่ยวเลยสวยละข้างบนนี่คือเฉพาะถึงจังหวะนี้ปุ๊บมันก็จะมีรีดลงมาหน่อยนะโค้งมานิดนึงนี่ตรงนี้มันโค้งมานิดนึงหมายความว่าการโค้งของเรือตัวนี้ฝักมะขามหรือฝักมะขามฝักมะขามเนี่ยขนาดนี้ฝักมะขามเนี่ยตัวเรือทิ้งไปนี่คือกีบนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะลักษณะท้ายเรือเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยท้ายเรือตัวนี้กีบแบบวงเป็นฝึกเฟืองนะนี่ตัวนี้แหละตัวนี้ก็พอนึกออกไหมนี่คืออย่างนี้ก็เช็ดไปก่อนลักษณะผมคือพูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่า18ด้วยพอ18เปิดหน้ามาพอนี่ลักษณะตรงนี้ท้ายเรือมองแล้วข้างท้ายเรือสวยโอเค18ละพอจบก่อนวันหน้าต่อ